ในค่ำคืนที่เงียบสงัดคุณกำลังเดินผ่านโถงทางเดินมืดๆภายในบ้านของตัวเอง เมื่อคุณหันไปมองกระจกเงาบานใหญ่ที่ปลายทางเดิน ภาพที่สะท้อนกลับมาควรจะเป็นตัวคุณที่กำลังเคลื่อนไหวเหมือนกับคุณทุกประการ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเงาในกระจกนั้นค่อยๆยิ้มให้คุณ ในขณะที่คุณกำลังยืนนิ่งด้วยความตกตะลึง คุณจะทำอย่างไรครับถ้าใบหน้าและร่างกายที่คุณคุ้นเคยที่สุดไม่ได้เป็นของคุณเพียงคนเดียวอีกต่อไปความเชื่อโบราณจากหลายวัฒนธรรมกล่าวตรงกันว่าการพบเห็นด็อปเพลแกงเกอร์หรือฝาแฝดปีศาจของตัวเองคือสัญญาณแห่งความตายหลายคนอาจคิดว่านี่เป็นเพียงนิทานหลอกเด็กแต่เรื่องราวลักษณะนี้กลับถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์จริงและเกิดขึ้นกับบุคคลสำคัญระดับโลกมาแล้วหลายคนคืนที่อับราฮัมลินคอล์นชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสมัยแรกเขามองเข้าไปในกระจกและพบว่าใบหน้าของตนเองสะท้อนออกมาเป็นสองใบใบหน้าหนึ่งดูปกติแต่อีกใบกลับซีดเผือดราวกับศพแมรี่ทอดลินคอล์นภรรยาของเขาเชื่อว่านี่คือลางร้ายและในเวลาต่อมาลินคอล์นก็ถูกลอบสังหารสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษก็เคยเล่าว่าพระองค์พบร่างของตนเองนอนป่วยอยู่บนเตียงหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็สวรรคตส่วนพระนางแคทเธอรีนมหาราชแห่งรัสเซียเคยได้รับรายงานจากทหารยามว่าพบพระองค์ประทับอยู่บนบัลลังก์ทั้งที่พระองค์กำลังอยู่ในห้องบรรทมเมื่อพระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองพระนางถึงกับมีรับสั่งให้ยิงใส่ร่างนั้นและไม่นานหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวพระองค์ก็สิ้นพระชนม์แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเหล่านี้อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมขึ้นภายหลังผมอยากให้คุณรู้จักกับแฟ้มคดีที่แปลกประหลาดที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์เรื่องราวของเอมิลีซาจีย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช 1845 ณ โรงเรียนประจำสตรีชั้นสูงแห่งหนึ่งในดินแดนที่ปัจจุบันคือลัตเวียโรงเรียนแห่งนี้เต็มไปด้วยบุตรหลานของชนชั้นสูงและในปีนั้นโรงเรียนเพิ่งรับครูสอนภาษาฝรั่งเศสคนใหม่เข้ามาเธอชื่อเอมิลีซาจีหญิงวัย 32 ปีผู้มีการศึกษาดีบุคลิกสง่างามและเป็นที่รักของนักเรียนอย่างรวดเร็วเอมิลีดูเหมือนจะเป็นครูที่สมบูรณ์แบบแต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยอย่างมากนี่คือโรงเรียนแห่งที่ 19 ที่เธอทำงานทั้งที่เธอเป็นครูที่ยอดเยี่ยมทำไมจึงต้องเปลี่ยนงานบ่อยขนาดนี้คำตอบก็คือเธอถูกไล่ออกมาแล้วถึง 18 ครั้งไม่ใช่เพราะสอนไม่ดีไม่ใช่เพราะทำผิดกฎแต่เพราะบางสิ่งที่ติดตามเธอไปทุกที่ความผิดปกติเริ่มต้นขึ้นหลังจากเธอเข้าทำงานได้เพียงไม่กี่สัปดาห์วันหนึ่งขณะที่เอมิลีกำลังเขียนหนังสือบนกระดานดำนักเรียนทั้งห้องต่างต้องหยุดหายใจเพราะพวกเขาเห็นร่างของเอมิลีอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเธอร่างนั้นมีหน้าตาเสื้อผ้าและรูปร่างเหมือนกับเอมิลีทุกประการมันเลียนแบบทุกการเคลื่อนไหวราวกับเป็นภาพสะท้อนในกระจกแต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างมันไม่มีช็อคอยู่ในมือหลังจากวันนั้นร่างแยกของเอมิลีก็เริ่มปรากฏตัวบ่อยขึ้นบางครั้งในห้องอาหารบางครั้งยืนอยู่ในทางเดินบางครั้งเดินผ่านหน้าต่างทั้งที่เอมิลีตัวจริงกำลังอยู่คนละสถานที่ในตอนแรกหลายคนพยายามอธิบายว่านี่อาจเป็นเพียงความเข้าใจผิดแต่เมื่อผู้พบเห็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆความหวาดกลัวก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนนักเรียนบางคนไม่กล้าเดินคนเดียวบางคนปฏิเสธที่จะเข้าเรียนในชั้นของเอมิลีเพราะไม่มีใครรู้ว่าหญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาในแต่ละวันนั้นเป็นเอมิลีตัวจริงหรือเป็นบางสิ่งที่กำลังสวมใบหน้าของเธอและเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็มาถึงวันหนึ่งนักเรียนหญิง 42 คนกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในห้องโถงใหญ่ส่วนเอมิลีตัวจริงกำลังเก็บดอกไม้อยู่ในสวนด้านนอกซึ่งทุกคนสามารถมองเห็นเธอได้อย่างชัดเจนผ่านหน้าต่างเมื่อครูผู้คุมห้องลุกออกไปชั่วคราวทันใดนั้น
ร่างของเอมิลี่ซาจีก็ปรากฏขึ้นภายในห้อง และนั่งลงบนเก้าอี้ของครู เด็กทั้ง 42 คนรีบหันไปมองที่สวน เอมิลี่ตัวจริงยังคงเดินเก็บดอกไม้อยู่ด้านนอก แต่ร่างที่นั่งอยู่ตรงหน้าพวกเธอตอนนี้คืออะไรกันแน่ แม้จะหวาดกลัว แต่มีนักเรียน2 คนตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้พวกเธอยื่นมือออกไปสัมผัส และพบว่าร่างนั้นไม่ได้มีเนื้อหนังเหมือนมนุษย์ มันให้ความรู้สึกคล้ายการสัมผัสใยแมงมุมที่หนาทึบ มีแรงต้านเพียงเล็กน้อยแต่ไร้มวล จากนั้นหนึ่งในนักเรียนได้รวบรวมความกล้า และเดินทะลุผ่านร่างนั้น ทันทีที่เธอทำเช่นนั้น ร่างแยกก็ค่อยๆจางหายไปในอากาศ ในเวลาเดียวกันเอมิลี่ตัวจริงที่อยู่ในสวนกลับมีอาการอ่อนแรงลงอย่างรุนแรงราวกับพลังทั้งหมดถูกสูบออกจากร่าง สิ่งที่น่าประหลาดก็คือตลอดชีวิตเอมิลี่ไม่เคยเห็นร่างแยกของตนเองเลยเธอรู้เพียงว่าทุกครั้งที่มีคนพบเห็นร่างนั้นเธอมักจะรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างผิดปกติบางครั้งเธอเชื่อว่าความเป็นห่วงนักเรียนอย่างมากอาจทำให้จิตของเธอแยกออกไปโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกบันทึกโดยโรเบิร์ต เดล โอเวนในหนังสือ Footfalls on the Boundary of Another World ซึ่งตีพิมพ์ในปี 1860 เมื่อข่าวแพร่กระจายออกไปผู้ปกครองต่างหวาดกลัวและพาลูกหลานลาออกจากโรงเรียนสุดท้ายผู้อำนวยการจึงจำเป็นต้องไล่เอมิลี่ออกเป็นครั้งที่ 19 หลังจากนั้นเธอก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างไร้ร่องรอยแล้ววิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้อย่างไรนักจิตวิทยาบางคนเสนอว่านี่อาจเป็นปรากฏการณ์อุปทานหมู่หรือ mass hallucination คือการที่ผู้คนจำนวนมากสร้างความเชื่อร่วมกันจนมองเห็นสิ่งเดียวกันแต่ในมุมของศาสตร์ลี้ลับมนุษย์อาจไม่ได้มีเพียงกายเนื้อแอนนี่ บีแซนนักเทววิทยาเสนอว่ามนุษย์มีกายหลายระดับและหนึ่งในนั้นคือกายอีเทอร์เมื่อจิตใจมีพลังรุนแรงกายอีเทอร์อาจแยกออกจากร่างชั่วคราวและปรากฏให้ผู้อื่นมองเห็นได้ขณะที่นักคิดอย่างดอสโตเยฟสกีและซิกมุนด์ฟรอยด์มองว่าด็อปเพลแกงเกอร์ไม่ใช่ผีแต่มันคือด้านมืดในจิตใต้สำนึกความกลัวความกังวลและสิ่งที่เราไม่อยากยอมรับเกี่ยวกับตัวเองด็อปเพลแกงเกอร์จึงเป็นหนึ่งในความกลัวที่ฝังลึกที่สุดของมนุษยชาติเพราะมันทำลายความเชื่อพื้นฐานที่สุดของเรานั่นคือความเชื่อว่าตัวเรามีเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้แต่ก่อนจะจบเรื่องราวในวันนี้ผมอยากให้คุณลองคิดดูในยุคที่ AI กำลังเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรามอบรูปถ่ายเสียงความคิดเห็นความทรงจำและข้อมูลชีวิตทั้งหมดให้มัน AI สามารถเลียนแบบใบหน้าน้ำเสียงและวิธีคิดของเราได้มากขึ้นทุกวันมันกำลังสร้างร่างดิจิทัลของเราอยู่บนโลกออนไลน์แล้วถ้าวันหนึ่งคุณได้รับสายจากเบอร์ของตัวเองปลายสายคือเสียงของคุณและมันกำลังเล่าความลับที่ไม่มีใครควรรู้หรือถ้าคืนนี้คุณเปิดประตูเข้าห้องนอนแล้วพบว่ามีใครบางคนที่หน้าตาเหมือนคุณทุกประการกำลังนั่งรออยู่บนเตียงพร้อมรอยยิ้มบางๆที่มุมปากคุณจะพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นได้อย่างไรครับว่าคุณคือตัวจริง